สวัสดีค่ะก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านกับนุกอีกแล้วค่ะวันนี้นะคะนุกมาชวนทำน้ำจิ้มค่ะขนมจีบกันค่ะเราไปดูวิธีทำกันในคลิปค่ะโฮมนะคะช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านไม่ว่าจะทำกับมาถึงขั้นตอนการทำน้ำจิ้มกันนะคะซึ่งเป็นน้ำจิ้มนะคะอันนี้เป็นสูตรเด็ดเลยนะคะสำหรับนะคะกินกับขนมจีบค่ะขั้นตอนแรกนะคะเดี๋ยวสัดส่วนนุกขึ้นให้นะคะใส่น้ำตาลลงไปค่ะใส่น้ำลงไปนะคะและซีอิ๊วหวานนะคะซึ่งชอบใส่ในพะโล้กันนะคะแล้วก็ซีอิ๊วหวานนะคะที่เราชอบใส่กันในพะโล้นะคะใส่ลงไปค่ะเป็นอะไรที่ทำง่ายมากๆเลยนะคะสำหรับน้ำจิ้มนะคะแล้วก็นะคะน้ำส้มสายชูค่ะแล้วก็น้ำส้มสายชูนะคะค่ะคนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะแล้วเดี๋ยวไปตั้งไฟนะคะพอมันเดือดนะคะให้เราใส่ในส่วนของพริกไปนะคะซึ่งเราเตรียมพริกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปตั้งไฟกันค่ะรอมันเดือดก่อนนะคะเดี๋ยวมันจะค่อยๆเดือดนะค่ะพอมันเดือดในลักษณะนี้นะคะให้ใส่พริกนะคะคนไปสักแป๊บหนึ่งนะคะปิดไฟค่ะแล้วก็ยกเสิร์ฟค่ะเดี๋ยวเราจะจัดเสิร์ฟกันนะคะเดี๋ยวเราจะจัดเสิร์ฟกันค่ะคู่กับขนมจีบที่เราทำไว้นะคะค่ะเดี๋ยวเราจัดเสิร์ฟคู่กับขนมจีบกันนะคะอร่อยมากสูตรนี้บอกเลยนะคะเดี๋ยวนุกขอตัวไปทานก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะนุกและทีมงาน Easy Home ทุกคนขอลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ